เปิดภาพมาก็สบายดีเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเพื่อนสุขอยู่น้องเขาคือเก่าบัดนี้ฮอดมืองามยามดีนะพี่น้องเอ้ยยามดีในใดติเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็สิได้สูบน้ำหวานกะตกกะไว้ดำให้ดำหน้าแล้วพี่น้องน้ำมันก็คือที่ว่าแหละนี่คือน้ำมันแดงทั้งลาวเขาเอิ้นน้ำมันแอดซังแต่ว่าน้ำมันอันคืออยู่ลาวเขามันมีน้ำมัน2ชนิดนี่นะพี่น้องมันบ่ได้มีเกรด A เกรด D เกรดหยังบ่มันบ่มีเด้อพี่น้องปั๊มแถวเฮานี่แต่ว่าเขตอื่นเฮาก็บ่ฮู้ราคาเดียวนี่ราคาเกือบ50 บาทพี่น้อง40 กว่าบาทนี่เต็มตุกนี่นะเท่าไหร่35ประมาณ70 บาทเต็มตุกนี่พี่น้อง70 บาทได้นี่นะพี่น้องแต่ยังน้ำมันแดงนี่ยังซื้อได้อยู่แต่ว่าน้ำมันที่ใส่รถไถนาน่ะซื้อยากหาซื้อยากเลยพี่น้องบ่ค่อยมีแล้ววันนี้ก็สิมาตั้งจักรแล้วก็สิสูบน้ำพี่น้องเอ้ยตาแม่กำลังดึงไปอีกหน่อยหนึงอีกดึงไปโลดพอได้พี่น้องสูบน้ำพี่น้องเอ้ยอย่าถาเบิ่งตอนสูบไปเลยพี่น้องมันจะเป็นอะไรขึ้นง่ายเลยขึ้นยากก็เราเบิ่งน้ำกันพี่น้องน้ำน้องเขากับฝนตกหลายเถื่อแล้วมันก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องว่าสิตกจาก4 ตามื้อนี้4 ตากันนี่เป็นข้าวปลูกพี่น้องหลังจากแช่2 คืนเลยก็เอาขึ้นมาอีก2 คืนมาปล่อยมันก็สิแตกหน่อเห็นป่ะพี่น้องแตกหน่อแล้วนี่พอดีหวานนะว่าแล้วก็แตกหน่อในหน่อยนี่พอดีหวานเลยก็จะได้หวานกะอะไรพี่น้องเลยหลายคนก็หวานแล้วก็จะหวานลงไปดำให้ใหญ่เฮาเลยพี่น้องบอกว่าฝนปีนี้กับบุมันเป็นอะไรแหละแต่ว่าให้ใหญ่เฮามันก็ใครอยู่มันเป็นรองน้ำพี่น้องเลยทั้งงามมันนะกะต้องเห็ดต้องทำ2 สายบ่นี่ถึงอยู่ใส่แล้วต่อสายยางพี่น้องเลยก็จะได้ทำการติดจักรสูบน้ำใส่มันเต็มยังสีไทยเป็นน้ำน้องน้อยครับพี่น้องไว้นี่ก็ได้พอได้แล้วนี่พี่น้องตะกร้าก็ได้4 ตาเลียนลงไปเลยดึงหันแล้วงามเลยพี่น้องมาลองจักกันก่อนพี่น้องใส่ผมเป็นนูไปเห็นมันหมุนมาดมจ้ะเป็นซ้ายเอาไปน้ำกันน้องก็เลิกเติบน้องเลย
เนี่ยเกิดฮะเกิดในแล้วมันเห่าเนี่ยกิริเลย ก็ดูสิเปลี่ยนใหม่น้ำมันมันก็ขักจ้ะมันอร่อยก็ ได้คือเดี๋ยว น้ำมันเหี่ยนะครับมันเต็มเลยจ้ะค่ะมันสั่นละเหี่ยวได้ เดี๋ยวนี้เต้นอ่ะ ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำน้ำกันสูบน้ำแต่ละปีต้องได้สูบมาพี่น้องฝนกะดีอยู่แต่ว่ามันตกมาแห้งตกก็พอปานนั้นล่ะย่างเบิดบ่แม่นคือพุ่งดองๆอยู่พุ่งดองๆเนาะโอ้เย็นเด็กน้อยอยู่นี่เขาเล่นน้ำได้นี่นะพี่น้องมันพุ่งได้นี่เบิ่งน้ำน้องกันดินก็ยังซุ่มๆอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนั่นก็พอตกกะบ่ใส่น้ำหลายปานใดประเดี๋ยวมันก็เต็มหายแล้วไหลไปจุดตัวนี่คือน้ำตะกร้าห้าวพี่น้องกำลังจะเริ่มขึ้นตะกร้ากำลังจะเริ่มแล้วดูอัน
อันนั้นก็จะกลับมาแล้วพี่น้องตะเมละหมัดใจอันน้ำเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนจีนรถไทยพี่น้องเปลี่ยนกิ้งรถมาเตรียมไทยแล้วป่ะเปลี่ยนกิ้งรถกับพี่น้อง เมื่อป่าทะยานอยู่แล้ว เปลี่ยนยางรถไถพี่น้องเลยเปลี่ยนตีนยางเป็นตีนเหล็กนี่จะเป็นกระแจสี่ขาพี่น้องยางเบิ่งเครื่องผ้างามๆพี่น้องเลยเบิ่งเป็นลายเป็นลายมาดูการหาก็เปลี่ยนนี่จะสุกพี่กลมนะสุกพี่กลมสุกกระพง
ศหน้าสตุกกะสบายดีปะลุงตัวน้อยป่าลุงเอ้ยเอาไม่บ่เห็นป่าลุงก็มาแต่5เฮ็ดปะลุงไม่เคิดกันนังโอ้ยขาเบิ่งต้นหวานด้วยปะลุง เขาก็ได้ขาดแล้วละซองไห้พี่น้องเอ้ยท้ายแล้วขาดแล้วซองไห้แล้วไปแล้วซองไห้พี่น้องแต่กะเริ่มเลยพี่น้องเอ้ยสองตาแรกกะสิทาให้ดินมันแข็งจังสิหวาน เพราะว่าถ้ามันลุกแล้วมันสิลกยากพี่น้องต้องรอให้ดินมันเอื้นว่าให้เม็ดเขาน่ะลอยอยู่เทิงหนาดินนะพี่น้องมันจังสิลกง่ายหั้นนะมันสิบ่เลิกปานใดแล้วพี่น้องเรียบร้อยขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อไปแล้ว